ไม่แล้วตอนนี้คือไม่ใช่นอกจากคนจริงก็คือใส่อีโม่ไงหรือมีคนขับมอเตอร์ไซค์ที่เห็นแล้วขำอ่ะทุกวันเนี่ยก็เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เคยบอกหัวจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นว่าใครน่าจะเลยร่วมสนับสนุนการศึกษาบูชาและเจริญหลวงพ่อโตถวายผ้าพระทานและน้อมสำนีวัฒนธรรมการไว้ข้างล่างก่อนนะคะวันขอพรที่คนเดียวรับเดี๋ยวเนี่ยยังตัดน้ำอยู่ไม่สายเนี่ยวันนี้ยังได้สร้างพระพรเป็นสมาอาทิตย์มันเยอะอ่ะ ญาติความรักภูแก้ปีโยยาวประเทศชาติเสียงอารมณ์แสงโอแดงชาวโตเพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาภนำการค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองสำหรับกิจกรรมของทางวัดที่สาธุชนสามารถร่วมพิธีได้มีการจัดถือตรวจปฏิบัติการเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันพระตลอดปีรับฟังพระธรรมเทศนาร่วมปราศยาพระอภิธรรมเจริญจิตตภาวนาทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิการ่วมการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นหากพระสงฆ์ที่ร่วมปฏิบัติธรรมได้มากก็จะลงต่อและปัจจุบันทางวัดกำลังดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อสร้างเขื่อนโครงการเองริมแม่น้ำวัดยานาสิบเมตรและทางวัดกำลังจัดสร้างโรงเรียนพระพุทธศาสนาเอาเมื่อวานเลยว่ามีมีนะว่าเมื่อวานไม่แล้วมันใช้เข้าไป
La fai su cotera non è capita. On a le temps, hein, c'est 1 heure.ใจเย็นเรามาเที่ยวกันไงมาเที่ยวกัน เดี๋ยวเราเอาเข้ามา What you see here is a real statue that was made for worship. The Thai name is Long Hotel. You pull out for a blanket and then you can wear it according to your faith. And you can walk out through the back door. Cheryl and Yang and Cheryl and Lap doors, both left and right. Do not walk back through the front door into the use of the jostling with others who don't have a shoe. The temple has a place to be regarded for support innocent activities. The faithful can support the rich. For foreign tourists, contact tourist certificates to enter the place and support the temple with the information found at the entrance to the temple. Thank you.อิปานิมะยังพันเตสังฆทานานิสัพพะริวหานิภิกขุสังฆัสสะปุโรชยามะสาธุโยกันเตภิกขุสังโฆอิปานิสังฆทานานิสัพพะริวหานิปะอิทังตุอังคารัง
มีการจัดซื้ออาหารสัตว์น้ำเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันพระตลอดปีพระรามพระมหาโฆษณาร่วมตามนิยายพระปริตรเจริญจิต